ดีค่ะวันนี้เรามาทำดอกหญ้าจากหลอดน่ารักน่ารักกันนะคะเริ่มกันเลยนะคะด้วยการนำหลอดสีแดงมานะคะตัดที่ความยาว3.5 เซนค่ะทั้งหมด12 ชิ้นนะคะหมด12 ชิ้นแล้วนะคะคุณผู้ชมก็พับประมาณ1 เซนค่ะประมาณนี้เอารอยมันนะคะหักออกพอถึงรอยแล้วหักออกแบบนี้ค่ะพลิกกลับด้านทำเหมือนกันทำให้หมดทั้ง12 ชิ้นเลยนะคะสองชิ้นแล้วเราก็พับแบบนี้นะคะพับแบบนี้พักไว้ค่ะชิ้นนะคะพักไว้นะคะ6 ชิ้นอีก6 ชิ้นอีกด้านหนึ่งนะคะพักไว้6 ชิ้นปุ๊บอีก6 ชิ้นที่7ผ่าตรงนี้พักไว้ค่ะหกชิ้นเรียบร้อยค่ะได้แบบนี้แล้วต่อไปดังด้านซ้ายที่ไม่ผ่านะคะด้านขวาที่ผ่าสอดเข้าไปในด้านซ้ายค่ะแบบนี้เห็นไหมเอ่ยพักไว้นะคะทำให้หมดทั้งเราจับคู่ให้มันเรียบร้อยแล้วนะคะได้แบบนี้หลอดอันที่3มานะคะผ่าหลอดค่ะมานี้นะคะแล้วก็จับตรงปลายให้เล็กๆหน่อยแล้วก็จับอันที่1สอดเข้าไปในรูนี้ค่ะจนดึงลงมาจนสุดถึงตรงที่ผ่าไว้นะคะแบบนี้ก็ตอนนี้ก็ดันขึ้นมาแบบนี้ประมาณนี้นะคะไม่ต้องหุบหมดให้มันขึ้นมาประมาณนี้สายอันต่อไปเลยประมาณนี้เห็นไหมเอ่ยใส่ไปเรื่อยเลยนะคะใส่ไปจนครบทั้ง12 อันเลยค่ะ
แบบนี้นะคะเห็นไหมเอ่ยง่ายไหมเสร็จแล้วก็จับตรงปลายนะคะตัดแบบนี้ในแบบนี้ละค่ะพักไว้นะคะพักไว้นะคะเรามาทำก้านกับใบกันค่ะนำหลอดเขียวมานะคะอันนี้ทำก้านผ่ายาวไปเลยค่ะแบบนี้แล้วก็ม้วนให้มันเล็กๆประมาณนี้นะคะแปะด้วยเทปใสค่ะทำให้ยาวไปทั้งหลอดเลยนะคะได้แบบนี้แล้วนะคะแล้วก็นำหลอดที่เราทำไว้มาพันด้วยเทปใสนิดนึงค่ะตรงนี้ตรงที่เราสุดผ่าหลอดไว้สุดนะคะแค่นี้เองค่ะแล้วเราก็ตัดแบบนี้แล้วก็ใส่หลอดเข้าไปตรงนี้นะคะใส่กาวนิดนึงค่ะวันนี้ก็ใส่เข้าไปร้อยกาวแห้งนะคะหยอดกาวเข้าไปข้างในด้วยนิดนึงแค่นี้ค่ะรอให้กาวแห้งค่ะต่อไปเรามาทำกลีบเลี้ยงกันนะคะนำหลอดมาแล้วก็ตัดตรงงอได้ออกไปแบ่งครึ่งก็แบ่งครึ่งอีกแบบนี้นะคะแล้วก็ตัดตรงปลายแบ่งเป็น3ส่วนค่ะแบบนี้ตัดไปถึงรอยก็พอนะคะเสร็จแล้วด้านนี้จะเป็นอย่างนี้นะคะผ่าอีกนิดนึงค่ะผ่ายาวไปเลยแบบนี้กลางออกจะเป็นแบบนี้นะคะตัดปลายให้แหลมค่ะได้แบบนี้แล้วใช้ใบเลื่อยดัดทับนิดนึงนะคะให้มันงอนๆดูเป็นธรรมชาติได้แบบนี้แล้วก็พันไปรอบตรงนี้ค่ะเห็นไหมเอ่ยนี่แปะด้วยเทปใสนะคะ
คะตรงนี้มันดูไม่สวยเห็นไหมคะทำอีกอันหนึ่งเหมือนกันได้แบบนี้แล้วดัดปลายให้งอนเป็นธรรมชาติก็ปะแปะไปแบบนี้ค่ะแปะไปด้านที่โบว์อยู่เนี่ยแบบนี้เห็นไหมคะแล้วก็แปะด้วยเทปใสค่ะแค่นี้เองเห็นไหมคะง่ายไหมเอ่ยเราก็พักไว้นะคะทำใบนะคะเราจะใช้หลอดสีอ่อนกว่านิดนึงแล้วก็แบ่งเป็น3ส่วนเหมือนเดิมค่ะเหมือนตรงกลีบเลี้ยงเมื่อกี้นะคะแบบนี้ผ่ายาวไปเลยนะคะนี่ค่ะแล้วก็ตัดปลายให้แหลมเหมือนเดิมได้แบบนี้แล้วใช้ใบเลื่อยดัดนิดนึงให้งอๆนะคะให้ดูเป็นธรรมชาติค่ะประมาณนี้นะคะแล้วก็ล้อมไปประมาณนี้เห็นไหมเอ่ยแล้วเราก็แปะด้วยเทปใสด้านล่างนะคะเป็นอันเสร็จสิ้นดอกหญ้าจากหลอดน่ารักน่ารักทำง่ายด้วยนะคะขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดติดตามค่ะสวัสดีค่ะ